สวัสดีค่ะกิฟซ่าชิสุนะคะวันนี้เรามาอัปเดตความน่ารักของเจ้าชิสุแท้นะคะอันนี้จะเป็นเกรดสวยของบ้านกิฟซ่านะคะใครไม่เคยเลี้ยงนะคะเข้ามาดูได้นะคะกิฟซ่ามีแนะนำการเลี้ยงดูให้ครบถ้วนเลยของกิฟก็จะมีราคาตั้งแต่ 4,500 ขึ้นไปนะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าน่ารักคุยง่ายนะคะก็ลอง@KBZA มาคุยกันดูนะคะมีบริการหลังการขายมีประกันสุขภาพนี่คนนี้จิ๋วสุดในแก๊งนี้มี6พี่น้องคนนี้นะคะตะมุตะมิมากค่ะจิ๋วสุดน้องเป็นเพศผู้นะคะแต่ว่ามีทั้งตัวผู้ตัวเมียตอนนี้มี30 กว่าตัวนะคะเข้ามานะคะบ๊ายบายค่ะไปดีกว่า